สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องใจใจ125และวันนี้เรามาอยู่กับการรีวิวฮันเตอร์ตัวใหม่นะครับหมอฟันวันนี้ก็เป็นวันแรกที่มันเข้ามาขายในร้านค้านะครับแล้วก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งเพื่อเอาไปลงแรงแต่ว่าวันนี้มารีวิวกันก่อนแล้วกันตอนนี้จากที่ผมเล่นมาหลายๆเกมเนี่ยรู้สึกว่าเปิร์กเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละสับสกิลตาแดงแล้วก็เล่นปีเปอร์นะครับผมรู้สึกว่าเล่นปีเปอร์น่าจะดีกว่าบลิงนะคือตัวมันต้นเกมเนี่ยผมมองว่าพอวางปีเปอร์ปุ๊บเราสามารถใช้สกิลดาเมจเซียวเนี่ยทำดาเมจได้แบบรัวๆเลยแต่จากที่ผมเล่นมาเนี่ยปัญหาหลักเลยนะก็คือไอการกางม่านรังสีเนี่ยบอกเลยว่าคูลดาวน์แบบนานบวกกับหายโคตรไวผมมองว่าจริงๆเนี่ยม่านนี่มันช่วยได้เยอะมากเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างแพ้จุดวนกำแพงสูงแบบนี้ครับคือถ้าเกิดไม่มีม่านเนี่ยมันไล่ยากมากเลยนะแต่ถ้ามีม่านมันสามารถทะลุได้นะก็จะเก็บแผลได้แต่ถ้าไม่มีม่านนี่อีกเรื่องนึงเลยแต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็เยอะครับเพราะว่ามันมีทั้งสกิลเคลื่อนที่มีทั้งสกิลตีเซี่ยวที่แบบโซนก็วีโคตรโหดเดี๋ยวรอดูเลยแล้วผมมองว่ามันแก้ตัวซับได้ด้วยนะมันจะฟีลแบบโอเบล่าคือไม่ได้แก้ที่การอุ้มแต่แก้ด้วยการไล่ตัวซับไปเลยประมาณนั้นแล้วก็เรื่องการใช้สกิลครับตัวเนี้ยต้องบอกว่าเราต้องเล็งก่อนนะเพราะถ้าเรากดตีแล้วเนี่ยเราไม่สามารถหันหน้าจอได้แล้วเราต้องกะให้มันเป๊ะก่อนถึงจะกดโดยรวมแล้วผมมองว่าเล่นแบบความยากในการเล่นประมาณกลางๆแล้วกันคือไม่ได้ยากมากคิดว่าถ้าเกิดสับระยะตีเก่งๆเนี่ยเร็วๆเนี่ยผมว่าเก่งมากเดี๋ยวมาดูช็อตโซนเก้าอี้กันนะครับช็อตนี้คนที่มาดึงเหมือนจะเป็นนักกายกรรมนะครับนี่เราสามารถมองทะลุได้เลยแล้วก็จะเห็นละแต่ว่าข้อเสียของไอ้ม่านบำบัดเนี่ยก็คือมันจะทะลุแค่ด้านหน้าด้านหลังนะครับในระยะประมาณหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราไปวางใกล้เซอร์เกินไปกำแพงด้านหน้าก็อาจจะไม่ทะลุเราก็อาจจะตีไม่ได้มันเลยเป็นปัญหาจุกจิกประมาณหนึ่งครับอันนี้บอกเลยแต่ช็อตดึงก็แบบนี้แหละคือมันสแปมโหดจริงแต่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเซอร์บางคนเริ่มคิดวิธีแก้ละด้วยการวิ่งมาให้เราโดนตีมือนะครับก็คือวิ่งมาจ่อๆเราเลยให้เราใช้มือตีเอาเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เช็ดเลือดนานแบบโคตรเลยนะครับแบบนานจริงอะ่ะแล้วก็ตีสั้นแต่ว่าตัวที่ผมว่าตัวเนี้ยแพ้ทางจริงๆนะผมว่าน่าจะเป็นหมอผมว่าหมอแก้ทางตัวนี้ได้เลยเพราะตัวเนี้ยเป็นตัวที่มันเก็บแผลค่อนข้างง่ายครับแต่ตัวแก้เกมอย่างหมอเนี่ยมันแบบค่อนข้างปวดเลยเดี๋ยวให้ดูเกมท้ายเจอหมอนี่ตัวซับไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับเราเล่นระยะเขาได้คือเขาก็สตันแล้วไม่ถึงอ่ะแล้วก็ตีเก็บค่อนข้างชิลแต่ว่าเล่นตัวนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับสกิลมันแบบมันต้องเล็งก่อนนะจะรีบสแปมตีก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่โดนในเรื่องการข้ามหน้าต่างพันแผ่นไม้อะไรก็ถือว่าเร็วครับตัวเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้พังอะไรบ่อยหรอกส่วนใหญ่เราก็เล่นแบบเล่นดาเมจเซียวกันเนี่ยดาเมจเป็น AOE นะครับตีโดนหมดฉะนั้นการซับแบบเดินบล็อกนี่ใช้ไม่ได้ผลกับตัวนี้ตัวเนี้ยจากที่ผมดูนะตัวที่ซับแก้ได้ดีสุดอะน่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์เพราะว่ามันซับไปคนละทางได้ทำให้เราไม่สามารถตีเซี่ยวโดนทั้งสองคนได้ครับทำให้แบบการจะเก็บแผลมันต้องเรียกคนใดคนหนึ่งซึ่งเนี้ยจะเสียสกิลฟรีซึ่งจากที่ผมโดนซับมาเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเจอซับ2แบบเนี้ยแบบเชียร์ลีดเดอร์ทิกเก็ตเลยเนี่ย2ตัวพร้อมกันเนี่ยมันก็แอบลำบากอยู่เพราะว่าสกิลเรามาไม่ทันนี่ครับเราก็โซนไปค่อนข้างชิลนะสกิลก็ถือว่าคูลดาวน์โอเคอยู่ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วเวอร์ก็ตีเซี่ยวไม่ต้องเช็ดเลือดแต่ถ้าเกิดเราอยากจะตีดาเมจเต็มๆเนี่ยตีธรรมดาผมแนะนำว่าเราควรปิดสกิลก่อนครับไม่งั้นเราไม่สามารถหันหน้าจอได้นะมันจะตีแบบลำบากมากนี่ครับเกมนี้ก็ค่อนข้างชิลแล้วไม่มีอะไรละเหลือเก็บคนท้ายครับเดี๋ยวให้ดูกันแบบยาวๆเลยคือผมว่าตัวเนี้ยถ้าปัจจุบันเนี่ยผ
ผมว่าอาจจะให้เทียร์ S อันนี้พูดตรงผมว่ามันไปถึงเทียร์ S ได้ถ้าเกิดแบบเล่นแม่นพอคือสกิลมันออกแนวแบบนางพญาพึ่งเลยครับสกิลมันทรงแบบนางพญาพึ่งเลยคือแบบโซนเก้าอี้โคตรโหดดาเมจเซี่ยวรัวๆแต่ข้อดีของตัวนี้คือมันดองสกิลได้ไงมันไม่ต้องเก็บสกิลจากเซอร์ก่อนครับมันแค่รอเวลาและอย่างตัวนี้ mobility อาจจะไม่สูงเท่านางพญาพึ่งหรอกเพราะนางพญาพึ่งมันแบบเก็บสแต็กเต็มร้อยนี่แทบจะไปได้ทั่วทั้งแมปตัวนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ก็ถือว่าตามตัวฉีกได้อยู่ดีแล้วก็เป็นตัวที่เล่นระยะไกลได้เนี่ยคือทิกเก็ตวิ่งหนีไปผมก็แค่ตีไกลมันก็โดนได้นะครับผมมองว่าถ้าเกิดเล่นนิ่งๆแบบเนี้ยโอ้โหวงเนี่ยไม่ต่างอะไรกับระเบิดบอลเลยนะถ้าเกิดเราเล่นนิ่งใจเย็นๆค่อยๆตีผมบอกเลยว่ามันทรงเดียวกับบอลตอนแบบติดเมตาเลยคือแบบโอกาสโดนสูงมากแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกช่วงต้นเกมเนี่ยมุมที่ไล่ยากจะเป็นพวกมุมกำแพงสูงครับเป็นจุดวนแบบเนี้ยแอบแพ้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าจะแอบแพ้ Survival ตระกูลตัวฉีกระยะประมาณหนึ่งนะตัวที่มันเคลื่อนที่ไวๆเพราะว่ามันสามารถโยกหลบง่ายผมก็เลยแนะนำว่าต้นเกมเราควรเอาปีเปอร์ไปนะมาดูเกมที่2ต่อเลยแล้วกันด่านนี้ก็เป็นด่าน Leo Memory ครับต้นเกมมาแต่ผมคิดว่าตัวเนี้ยอาจจะโดนเนิร์ฟอีกอาจจะทรงเดียวกับนางพญาพึ่งครับคือแบบทรงแบบโหดมากเลยอาทิตย์แรก2 อาทิตย์แรกโหดมากจากนั้นโดนเนิร์ฟยับจนแบบคนไม่ค่อยเล่นก็ยังโดนเนิร์ฟต่อผมคิดว่าจะเป็นทรงนั้นก็ได้เพราะว่าอย่างตอนนางพญาพึ่งเนี่ยที่โดนเนิร์ฟเพราะว่าคนเซิร์ฟจีนเขาเล่นกันโหดเกินครับก็เลยโดนเนิร์ฟไอตัวเนี้ยผมว่าไม่แน่นะเพราะสกิลมันแบบเป็นสกิลที่ต้องใช้ฝีมือประมาณหนึ่งมันต้องใช้การกะการอะไรสกิลแม่นๆผมว่าไม่แน่ถ้าเกิดว่าแบบคนเซิร์ฟจีนไปเล่นแล้วแบบวินเลท100แบบเนี้ยอาจจะโดนเนิร์ฟเพราะว่าส่วนใหญ่เกมมันปรับตามเกมแข่งหรือไม่ก็เซิร์ฟจีนนะครับไอเดนปรับสมดุลตัวละครพวกเนี้ยนี่แล้วก็เดินไล่จีไปเรื่อยๆรอสกิลปักปีเปอร์ชิวๆนะครับพยายามตีเซี่ยวช็อตนี้แล้วก็ตีธรรมดาได้เลยเอาเป็นว่าท่านผู้ชมคิดว่าหมอฟันอยู่ที่อะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้ครับส่วนตัวผมว่าน่าจะ S ไว้ก่อนถ้าเกิดยังไม่โดนเนิร์ฟอะไรต่อนะคิดว่าตอนนี้น่าจะ S แต่ถ้าโดนเนิร์ฟอีกก็ไม่แน่นะครับเพราะสกิลมันเนี่ยมันอาจจะเป็นทรงแกะขาเป๋ก็ได้ถ้าเกิดว่าโดนเนิร์ฟแบบคูลดาวน์เยอะขึ้นแบบเนี้ยมันอาจจะไม่น่าเล่นก็ได้อาจจะแบบตกไป A บวกแบบเนี้ยแต่ตัวหนึ่งที่ผมว่าแอบแก้ตัวนี้ได้ก็อัศวินอัศวินหรือไม่ก็อาจจะเมอร์เซนแบบเนี้ยตัวเข้าดึงไวๆนะครับสามารถแก้ตัวนี้ได้เพราะว่ามันทำดาเมจเซี่ยวไม่ทันยังไงล่ะนี่แล้วก็เก็บตีระยะไกลนี่ฝากแผ่อัศวินไปด้วยแล้วก็เผื่อใครไม่รู้ไอ้ม่านบำบัดเนี่ยถ้าเกิดสกิลเต็มแล้วมันทำให้เครื่องปั่นช้า 20% ด้วยนะครับโซนเครื่องได้ด้วยทำเครื่องสโลว์ตั้ง 20% ไปวางทับเครื่องไว้อันนี้ก็แนะนำเผื่อใครมองว่าตัวนี้มันโซนเครื่องไม่ได้มันก็พอโซนได้อยู่นะครับเอาม่านบำบัดไปแปะเอาไว้แค่นั้นเลยนี่แล้วก็เล่นระยะพูดตรงๆว่าตัวแบบโคตรอันตรายเนี่ยเซอร์ต้องมาเข้าหลายๆคนเลยไม่งั้นดึงไม่ได้นะครับผมมองว่าแบบตัวช่วยอย่างพวกนักบินอะไรแบบนี้น่าจะเจอเยอะขึ้นแต่ผมคิดว่ายังไงน่าจะโดนแบนอาจจะเปลี่ยนจากที่นางพญาพึ่งบางตาโดนแบนอาจจะเป็นตัวนี้แทนนะครับในแรงอาจจะเป็นแกะขาเป๋สนุกเกอร์หมอฟันก็แหละผมว่าไม่แน่คิดว่าตอนเนี้ยมันก็น่าจะยัง
น่าจะเก่งกว่าฮาราบารูอยู่นะผมว่าตัวเนี้ยคิดว่าอาจจะอยู่ในระดับแบบพอๆกับสนูเกอร์ถ้าเกิดยังไม่โดนเนิร์ฟแต่ดูแลผมว่ายังไงน่าจะเก่งกว่าตัวของนางพญาพึ่งแน่ๆเพราะว่านางพญาพึ่งโดนเนิร์ฟยับเลยก็ต้องรอดูกันต่อไปครับรอดูว่าจะมีใครแบบดึงประสิทธิภาพตัวละครมาสูงแค่ไหนแล้วก็เซอร์จะมีวิธีการแก้อะไรบ้างอันนี้ก็ต้องรอดูนี่แล้วเดินไม่ได้ครับอัศวินข้ามไปข้ามมาไม่ได้นะมันจะชนอยู่1 วิอะว้ามาเก็บบังคับเขาจ่ายสกิลครับเนี่ยโคตรดีเลยผมว่าคูลดาวน์มันเล่นแบบสนุกมากเลยนะคือแบบคูลดาวน์ไม่ได้นานเกินอ่ะมันจ่ายสกิลไปได้เรื่อยๆปุ่มก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมว่าจริงผู้เล่นใหม่ก็น่าจะพอเล่นได้นะตัวเนี้ยอาจจะแอบไล่ย่างนึงแหละต้นเกมถ้าเกิดว่ายังไม่ชินวางม่านบำบัดโซนเครื่องไปครับเลดเกมเราสับบิงสับเทเลมาไว้เก็บอีกคนนึงก็ชิวๆนะครับแต่นั่นแหละผมมองว่าตัวที่น่าจะแก้ตัวนี้ได้คือพวกตระกูลตัวแบบเร่งความเร็วตัวเองได้แบบเชียร์ลีดเดอร์ฉีแบบเนี้ยผมมองว่าแก้ทางตัวนี้ได้แต่ก็แอบเสียดายนะเพราะว่าไอตัวนี้มันโดนเนิร์ฟแบบระยะเวลาของม่านบำบัดมาค่อนข้างเยอะอยู่นะแบบ2 วิ 3 วิเลยอะจากที่มันมาตอนแรกอะอันนี้ก็เสียดายอยู่ตอนแรกมันน่าจะโหดกว่านี้ครับแต่ว่านี่แหละม่านมันก็พอใช้ได้เรื่อยๆอยู่แหละแต่บางทีมันชอบหายก่อนที่เราจะตีเซอร์ลมครับอันนี้ก็หัวร้อนนิดนึงแต่ผมว่านี่แหละตัวแก้หลักๆผมว่าหมออะวิ่งมาให้โดนตีมือแบบเนี้ยโหเช็ดเลือดโคตรนานยังไงหมอก็ฮิวทันหมอแบบอาจจะไม่ได้ชนะเรื่องของการโดนไล่ต้นเกมหรอกอาจจะชนะทางเรื่องของการแก้เกมนี่แหละเพราะว่าแก้เกมหมอฟันได้เพราะว่าหมอฟันเป็นตัวที่แบบมันแจกแผลได้เยอะถ้ามีหมอนี่เกมมันอาจจะแก้กลับมาได้แต่นั่นแหละครับถ้าเกิดเราจะเอาชัวร์ว่าเทียประมาณไหนเนี่ยก็ต้องรอมาลงแรงได้ก่อนแบบเจอเซอร์ตึงๆก่อนเล่นจริงจังถึงจะรู้ว่ามันเทียประมาณไหนแต่ถ้าตอนนี้ผมวางไว้ให้ S ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดหลังมันลงแรงได้เนี่ยเดี๋ยวเราทำคลิปจัดเทียริสฮันเตอร์ซีซั่น42แล้วกันเห็นว่าเหมือนโจเซฟกำลังจะบัฟด้วยก็เดี๋ยวทำหลังโจเซฟบัฟแล้วกันแล้วก็ผมอาจจะเอาตัวนี้ไปเล่นในไลฟ์ด้วยใครอยากไปดูก็เข้ามาดูกันได้ครับไลฟ์ช่วง6 โมงถึง2 ทุ่มทางช่อง YouTube แล้วก็ TikTok เอาจริงถ้าเกิดว่าหมอฟันไม่โดนแบนผมก็กะไต่เทียหมอฟันเหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้เล่นน่ะสนูเกอร์ผมได้มายังได้เล่นอยู่อาทิตย์แรกๆเองจากนั้นโดนแบนยับคิดว่าหมอฟันไม่น่าจะหลุดแบนอ่ะคิดว่ามันน่าจะฟิลนางพญาพึ่งแหละแบบตัวเฝ้าเก้าอี้โหดคนน่าจะไม่อยากปล่อยหลุดมากจนกว่าเขาจะชัวร์เหมือนยายแบบเนี้ยตัวแบบมีตัวเก่งกว่ายายนิดหน่อยแบบเนี้ยเขาเลยไม่แบนหมอฟันนี่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดโดนเนิร์ฟอีกอาจจะเป็นทรงเดียวกับยายก็ได้แม่ขาเล่นี่ครับนอนตันวิ่งมาให้ผมตีมือคือมันก็แอบคุ้มกว่าจริงๆแหละถ้าเกิดว่าได้ตีมืออ่ะเพราะว่าเราเช็ดเลือดโคตรนานแต่มันก็อาจจะไม่คุ้มนะถ้าเกิดจูไปที่โลกแบบนี้แต่ที่ผมรู้สึกนะรู้สึกว่าสับระยะดีกว่าชาร์จตีรู้สึกการชาร์จตีมันกะระยะยากมันแบบกะระยะฮิตค่อนข้างลำบากอาจจะใช้การชาร์จตีกับการให้แบบระยะมันเพิ่มขึ้นให้มันโดนกำแพงแบบเนี้ยไหลไปตามกำแพงอ่ะมองว่าชาร์จตีน่าจะมีประโยชน์ตอนนั้นแหละเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้คนดูไปแล้วกันก็จะเป็นคลิปที่แบบเกมค่อนข้างจะยื้อไปยื้อมาแบบสุดๆเลยอ่ะเจอหมอแก้เกมถ้าอยากให้ผมทำคลิปสอนเล่นหมอฟันก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะผมว่าผมสอนเล่นได้อยู่รู้สึกว่าชอบอยู่เป็นตัวที่แบบเล่นสนุกดีก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องใจ125ด้วยนะครับตอนนี้เราใกล้จะเข้าสู่ 10,000 ซับกันแล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับหรือไม่ก็แชร์ต่อด้วยกดไลค์ก็ยังดีอย่างน้อยๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ